และจมูกโดยไม่ให้น้องบาร์บี้ตกน้ำตกท่าไปได้หรือเปล่ามาดูกันเลยมาแล้วครับมาแล้วแม่สังเกตบาร์บี้มีโบกไม้โบกมือน้องๆหนูด้วย แต่ว่าดูที่ขาครับดูเก่งดูหยิบหยิบมาเลยสงสัยตัวตกน้ำไม่ต้องเก่งเยอะครับเดี๋ยวมันจะคิวขึ้นมาได้แล้วเหลือหลานสุดท้ายจะขึ้นแทนได้ไหมโยกเก่งโยกเก่งเสร็จแล้วขึ้นเรียบร้อยแต่พอหลังจากนี้แล้วพี่